เบอร์สามสิทำไงดีอ่ะท่านปุโรหิตพัดลมฮาตาริไปอะค่ะมันดีไงเดี๋ยวหน้ากว้าง18 นิ้วใหญ่กว่าแรงกว่าฮาตาริโอ้ยข้าไม่ผิดเลยนะแท้ฮาตาริหน้ากว้าง18 นิ้วใหญ่กว่าแรงกว่าฮาตาริ